เล่ห์จราชนตอนที่1ปี 1939 ชีหวนจื้อเสนาธิการการศึกของก๊กมินตั๋งเข้าฝ่ายกองทัพญี่ปุ่นวางแผนลอบสังหารผู้บัญชาการยุทธเสวยเย่แต่ถูกผู้แฝงตัวของพรรคจับได้และยับยั้งได้ทันเวลาชีหวนจื้อนำแผนที่จัดวางกำลังป้องกันฉางซาไปเซี่ยงไฮ้คิดจะนำข่าวกรองสำคัญมอบให้กับสายลับญี่ปุ่นจื่อเจ๋ยอีกแค่5 วินาทีผู้บัญชาการยุทธบริเวณที่ 9ก็จะตายในแผนลอบสังหารของพวกญี่ปุ่นแล้วคุณยังมีหน้ามาพูดว่ามาตรการความปลอดภัยของพวกคุณทฤษฎีไร้ช่องโหว่พวกเราบกพร่องในหน้าที่เองครับ น่าขำยิ่งกว่าคือคนที่ขัดขวางแผนลอบสังหารครั้งนี้คือพรรคคอมมิวนิสต์นี่เป็นความอัปยศชัดๆอัปยศอดสู ผู้บังคับการเรื่องพวกนี้เราจะสืบไปถึงที่สุดส่งคนไปเซี่ยงไฮ้เดี๋ยวนี้จับกุมตัวชีหวนจื้อมาสถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้ทหารญี่ปุ่นและหน่วยปฏิบัติการที่ 76 ของรัฐบาลฮุนเชิดติดอาวุธเต็มกำลังปกป้องชีหวนจื้อขณะเดียวกับที่หน่วยข่าวกรองของก๊กมินตั๋งส่งคนไปตามจับชีหวนจื้อสกัดข่าวกรองเฉิงหุ้ยเจ๋อหัวหน้าข่าวกรองทางทหารส่งคนไปลอบสังหารชีหวนจื้อจำเป็นนะครับในเวลาเดียวกันกำลังพลของทั้ง3ฝ่ายที่เฝ้าอยู่ที่สถานีรถไฟกำลังรอคำสั่งลงมือคุณคะไปโรงพยาบาลอ้ายหัวไหมคะคนลากรถไม่รับลูกค้าคนขายบุหรี่เอาแต่ใจลอยขายบุหรี่ คนกวาดถนนกวาดอยู่แค่ที่เดียวฮะยังมีคนคุ้นเคยอีกด้วยหยวนเปิ่นกันดูนั่นสิแม้แต่หัวหน้าทากาฮาชิแห่งกองบัญชาการสารวัตรทหารก็มายังมีบุคคลลึกลับที่เหมือนไม่มีตัวตนอย่างจื่อเจ๋ยอีกดูเหมือนว่าสถานีรถไฟวันนี้จะมีแต่เสือหมอบมังกรซ่อนคุณชายรองอีกเดี๋ยวถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆคุณอย่าได้อย่าบุ่มปามเด็ดขาดอย่าตัดสินใจโดยพลการต้องฟังคำสั่งของคุณหวินเท่านั้นใช่ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะบุหรี่นั่นจังเหอผู้ช่วยสุดที่รักของลุงเฉิงของฉันไม่ใช่เหรอคนของหน่วยข่าวกรองก็มาด้วยคุณชายรองกลแซ่หยวนเคลื่อนไหวแล้วฉันเข้าใจแล้วเข้าใจอะไรเหรอคะคนแท้หยวนกำลังเช็คความเร็วลมบนตึกนี้ไงล่ะมีคนซุ่มยิงของพวกเขาอยู่ฉันยอมให้มีคนตายดีกว่าให้เขาตกอยู่ในมือคนจีนตั๊กแตนจับจักรจั่นนกขมิ้นอยู่ข้างหลังนี่เองคนที่ทำให้จื่อเจ๋ยมารับด้วยตัวเองต้องเป็นบุคคลสำคัญแน่หน่วยที่ 76 กับทากาฮาชิต้องมาปกป้องคนสำคัญอย่างแน่นอนส่วนหน่วยข่าวกรองทางทหารก็ไม่อยากให้จื่อเจ๋ยพบบุคคลสำคัญคนนั้นก็เลยเคลื่อนไหวเหมือนกันพวกเขาเหมือนมาล่าเหยื่อแต่ดูจากสถานการณ์ในวันนี้แล้วดูเหมือนจะมาเป็นเหยื่อมากกว่าที่จัตุรัสนี้มีคนญี่ปุ่นกับสุนัขรับใช้เต็มไปหมดบนตึกก็ยังมีหูตาของพวกคนญี่ปุ่นไม่ว่าหน่วยข่าวกรองทำอะไรยังไงก็ต้องถูกล้อมแน่นอนดังนั้นพวกเราก็ต้องช่วยพวกเขาไงแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณอุ่นย้ำนักย้ำหนาว่าภารกิจของเราคือการสะกดรอยตามจื่อเจ๋ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ห้ามก้าวไก่เด็ดขาดคนจีนเหมือนกันเห็นคนจะตายแล้วมันช่วยไม่ได้เหรออีกอย่างนะถึงพวกเราไม่อยากยุ่งก็สายไปแล้วทำไมล่ะรถของพวกเราจอดอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนแล้วรถจอดอยู่แต่คนไม่ลงรถมันไม่น่าสงสัยเหรออีกอย่างนะนายแน่ใจนะว่าดวงตาคู่นั้นบนตึกจะไม่สังเกตเห็นพวกเราดังนั้นคนพวกนี้โหดเหี้ยมต่อให้เป็นเรื่องที่ไม่มีมูลก็ทำให้มีมูลได้ยิ่งกว่านั้นพวกเราก็ทำจริงๆซะด้วยแต่พวกเรามีแค่3 คนนะ3 คนทำเรื่องใหญ่ไม่ได้หรือไงเวลาที่พวกเรามาถึงที่นี่คือ 9:19 นาทีคนที่เข้าไปในตึกหลังจาก 9 โมงไป
เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นคนที่นายตามหา พอกำจัดคนซุ่มยิงได้แล้ว นายจับตาดูตรงนั้น รอให้จัตุรัสวุ่นวาย นายค่อยยิงคนแท้หยวนนั่นทิ้งซะ แล้วรีบถอยทันที ขายบุหรี่ ไป เป้าหมายของจีเจ๋ยใหญ่เกินไป ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเขาคงไม่ออกหน้าด้วยตัวเองแน่เธอไปจับตาดูสีเหมยเจยถ้ามีอะไรน่าสงสัยให้รายงานทันที ค่ะ รีบไป มีซุ่มยิงของเราน่าจะถูกฆ่าทิ้งแล้ว ใช้แผน B ค่ะ นายไปโทรศัพท์หาคนของหน่วยที่ 76 บอกว่าแถวสถานีรถไฟเจอผู้ต่อต้านญี่ปุ่นในรายชื่อประกาศจับ เขาขึ้นรถทะเบียน 0231 ไป นั่นรถจือเจ๋ยไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นะสิ ให้พวกเขากัดกันเอง ถ้าคนขายชาติพวกนั้นได้ยินว่าจะทำผลงานได้ จะต้องกัดจือเจ๋ยจนตายแน่แบบนี้ พวกเราถึงจะมีโอกาสไง ทำไมคุณต้องขัดขวางจือเจ๋ยด้วย บุคคลสำคัญคนนั้นน่ะยังไม่ตายหรอก เป็นไปไม่ได้ ผมเห็นกับตาว่าเขาถูกคนยิงตาย นั่นน่าจะเป็นตัวแทน ตัว เขาถูกตากาฮาชิยิงตาย ตอนเขาพาสารวัตรทหารญี่ปุ่นวิ่งเข้าไป เขาไม่มองคนนั้นเลยสักนิด เอาแต่มองหาคนของหน่วยข่าวกรอง นี่พิสูจน์ว่าอะไร ว่าคนที่ตายคนนั้นไม่สำคัญอะไรเลย ตัวจริงถูกพาไปที่อื่นแล้ว ขอโทษด้วยนะคะคุณชีลำบากคุณแล้ว คุณสีพวกเขาไม่ปล่อยผมไปแน่ ครั้งนี้ไม่สำเร็จ พวกเขาต้องลงมือครั้งต่อไปแน่ พวกเขาไม่มีทางปล่อยผมไปแน่ ความจริงใจของผม พวกคุณต้องรับประกันความปลอดภัยของผมนะ คุณชายรองฉันว่าคุณวิเคราะห์ได้มีเหตุผลมาก พอจัตุรัสวุ่นวายสุยเหมยเจียลงรถมาทันที แล้วขึ้นรถส่งสินค้าของร้านวายถูซื่อ นี่ก็ตรงกันแล้ว พวกเขาพาคนไปไว้บนรถส่งสินค้าแล้วขับออกไป ดังนั้นฉันถึงต้องขัดขวางจุยเจ๋ยพวกเราจะให้เขาเห็น
คนนั้นไม่ได้ นี่ไม่เกี่ยวกับภารกิจของเราสักหน่อย วันนี้เราทำผิดกฎมามากพอแล้วถ้าคุณวินรู้เข้า พวกเรารับผิดชอบกันไม่ไหวแน่ เฮ้ยแม่ทัพทำศึกด้านนอกไม่ต้องฟังคำกษัตริย์ นี่เป็นเหตุฉุกเฉิน ก็ต้องจัดการอย่างมีไหวพริบสินายรีบไปสิฉันยังมีแผนอื่นรออยู่อีกอย่าทำให้ฉันเสียงานใหญ่ ไปสิ ไปไง คุณชายรองจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณวินย้ำนักย้ำหนาว่าจือเจ๋อคนนี้รับมือยากเขาระวังตัวมาก ต่อให้คุณขวางเขาได้ แต่ก็จัดการลำบากอยู่ดี ถ้าเกิดสืบมาถึงตัวคุณเข้า คุณกับคุณวินจะถูกเปิดโปงทั้งคู่นะคะ เมื่อกี้ทำไมฉันถึงให้เสี่ยวโจวใช้ปืนกระบอกนั้นล่ะ ยิงคนแท้อยู่นั้นทิ้งซะ นั่นเป็นปืนที่สายลับของหน่วยข่าวกรองใช้ คุณคงไม่ได้คิดจะ มือซุ่มยิงของคนญี่ปุ่น ถูกคนของหน่วยข่าวกรองทหารสังหารคุณที่โทรหาหน่วยที่ 76 ร้องเรียนจื่อเจ๋อก็เป็นคนของหน่วยข่าวกรองเหมือนกัน ขอบคุณครับหัวหน้าขอบคุณครับ ผมได้รางวัลจะต้องตอบแทนคุณแน่นอน โอ้โหครับลาก่อน คุณชายรองทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะคะ เพราะอยากรู้นะสิ คุณวินเกิดเหตุไม่คาดคิดครับ ทำให้คนอย่างจือเจ๋อตกใจได้ ถ้าจับเขาไปไว้ในมือของเราได้ ก็จะมีประโยชน์มาก ที่จริงฉันเห็นแก่ตัวอยู่นิดหน่อย ฉันจะใช้เขาแลกของอย่างหนึ่งกับพ่อของฉัน บุหรี่คุณผู้ชายดูหน่อยสิครับ ขายบุหรี่ขอโทษครับคุณผู้ชาย ห้องชิมไวน์ VIP ชั้นบนเต็มแล้วครับ ถ้ายังไงรบกวนคุณนั่งตรงที่นั่งด้านนั้นสักครู่ ขอโทษด้วยจริง ๆ ครับ ได้ เชิญครับ ขอบใจนะ ขอโทษด้วยครับคุณผู้หญิงไม่ทราบว่าคุณมาหาใครครับ เมื่อกี้มีคุณผู้ชายคนหนึ่งโทรสั่งซูชิที่ร้านของเราให้มาส่งที่นี่ บอกว่าอยู่ห้องส่วนตัวหมายเลข 1รบกวนคุณช่วยยืดหยุ่นให้ด้วย ฉันต้องนำซูชิไปส่งให้ลูกค้าด้วยตัวเอง รบกวนด้วยค่ะ คุณกรุณารอสักครู่ ผมต้องยืนยันกับลูกค้าของผมก่อน รบกวนแล้วค่ะ ยินดีครับ ต้องการสั่งอย่างอื่นอีกไหมครับ เช่นนั้นจะดื่มอะไรดีครับ ชาโตลาตู ครับรอสักครู่นะครับ จริงสิ ห้องน้ำอยู่ทางไหนเลย อ๋อ ทางนั้นครับ ขอบคุณ ผมขอสั่งอันนี้ครับ ได้ ขอบคุณ บุคคลสำคัญท่านนี้ลำบากซะจริง
ไอ้โง่ ไม่รู้จักประธานของสำนักงานสื่อสารระหว่างประเทศยวนตรงหรือไง เฮ้ย ยิงปืนโดยที่ไม่ยืนยันตัว เฮ้ย เฮ้ยโง่เอา ตอนนี้คุณทาคาฮาชิน่าจะถึงร้านวายถูซื่อแล้ว อืม โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะ ไป ไป รีบไป คนญี่ปุ่นมาแล้ว หลีกไป คนละ ตอนผมเข้ามาคนก็ไม่อยู่แล้ว ไป ไม่ต้องตกใจทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้หญิงญี่ปุ่นที่ซ่อนตัวอยู่ที่ร้านไวน์คนนั้นเป็นตัวปลอม คุณรู้ได้ยังไงว่าเธอเป็นตัวปลอม คนญี่ปุ่นนั่งคุกเข่าเป็นเวลานาน ขาของพวกเขาจะชี้เข้าด้านใน แต่ผู้หญิงคนนั้นสองขาตรง ไม่เหมือนคนที่นั่งคุกเข่ามานาน อีกอย่างฝีมือของเธอก็ไม่เลว ฉันเดาว่า เธอมาเพราะบุคคลสำคัญคนนั้นเหมือนกัน ข่าวด่วนข่าวด่วน ข่าวใหญ่หาดเซี่ยงไฮ้นักการธนาคารชื่อดังฉุยจิ้นซังถูกลอบสังหารเพราะปฏิเสธไม่แลกพันธบัตรญี่ปุ่น ข่าวด่วนข่าวด่วน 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 นักการธนาคารชื่อดัง ฉันมีสกินฉบับหนึ่ง ฮะ นี่จ้ะ คุณชายรอง ข่าวด่วนข่าวด่วน ข่าวด่วนข่าวด่วน นักการธนาคารชื่อดังฉุยจิ้นซังถูกลอบสังหาร ไปธนาคาร เพะปฏิเสธไม่แลกพันธบัตรญี่ปุ่น คุณชายรอง ไปสิ ยับยั้ง พันธบัตรอย่างเด็ดขาดต่อต้านการกอบโกยของผู้รุกราน ต่อต้านการก่อการร้ายของผู้รุกราน ยังพันธบัตรอย่างเด็ดขาด ยับยั้งพันธบัตรอย่างเด็ดขาด ต่อต้านการกอบโกยของผู้รุกราน ต่อต้านการก่อการร้ายของผู้รุกราน ต่อต้านการกอบโกยของผู้รุกราน การก่อการร้ายของผู้รุกราน คุณแฟรงค์ขอบคุณธนาคารฝรั่งเศสที่สนับสนุนงานของเราเต็มที่ ผมเชื่อว่าการทุ่มเทของพวกเราจะต้องได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่แน่นอน พูดตามตรงนะคุณโนดะเพราะเป็นห่วงอนาคตของธนาคารฝรั่งเศสกับเขตเช่าฝรั่งเศสมากกว่า ขอบคุณครับ งั้นพวกเราก็มารอดูไปด้วยกันนะครับ ยินดีครับ ยับยั้งพันธบัตรอย่างเด็ดขาด ยับยั้งพันธบัตรอย่างเด็ดขาด อนาคตความร่วมมือของเราก็ยังดีเหมือนเดิมแบบนี้แหละ ครับ นี่ดีมากนะครับ วางใจได้ครับทำได้อยู่แล้ว พ่อทำอะไรอยู่ ธนบัตรพูดนั้นเป็นแค่กระดาษไร้ประโยชน์ เสียวซนหุบปาก คนนี้คือ อ่ะคุณโนดะ ขอโทษด้วยครับ นี่ลูกชายผมเอง เขาไม่มีมารยาทกลับไป ผมจะสั่งสอนเขาให้ดีเอง คุณโนดะงั้นคุณไปทำงานเถอะ วันนี้สถานการณ์พิเศษผมขอไม่ส่งแล้วกันนะ ไม่ต้อง ขอบคุณอีกครั้งครับ พ่อจงใจกันผมออกไปก็เพื่อเรื่องนี้เหรอ การตัดสินใจของฉัน แกมีสิทธิ์มาวิจารณ์ตั้งแต่เมื่อไหร เอ้ยพ่อของคุณแค่ทำตามคำสั่งของผมเท่านั้นเข้าใจไหม คุณแฟรงค์คุณคิดว่าคนญี่ปุ่นอยากเป็นเพื่อนกับคนฝรั่งเศสจริงเหรอครับ พวกเขาเป็นพวกทะเยอทะยานและโมบโลภมาก ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาจะพุ่งเป้ามาที่พวกคุณ นี่ มู่จือควรให้เขารู้เรื่องบางเรื่องได้แล้ว
ผมขอบอกกับคุณตามตรง กระดาษขยะพวกนั้นของคนญี่ปุ่น ผมก็ไม่อยากได้ แต่ถ้าต้องแลกกับการที่ฝรั่งเศสต้องเสียอำนาจในเขตเช่าของเซี่ยงไฮ้ไป ผมก็ยอมถูกขู่กันโชค คุณพูดก็ง่ายสิ แต่สุดท้ายแล้ว คนที่พวกเขาขู่กันโชคก็คือคนจีน ประเทศจีนเรามีคำกล่าวว่า ใช้ของผู้อื่นสร้างน้ำใจตน คุณแฟรงค์คุณน่าจะรู้ความหมายใช่ไหมครับ หงเซินผมขอเตือนคุณ คุณทำงานให้กับสาธารณรัฐฝรั่งเศสของเรา คุณต้องเหมือนพ่อของคุณ ไม่ว่าเรื่องอะไรคุณต้องเห็นผลประโยชน์ของสาธารณรัฐฝรั่งเศสมาก่อนเป็นอันดับแรก คุณแฟรงค์ขออภัยที่ต้องพูด ผมเป็นคนจีนสำหรับผมแล้ว ผลประโยชน์ของคนจีนมาก่อนเสมอ คุณหวินกลับมาแล้วเหรอครับ พวกเธอสองคนมาที่ห้องหนังสือกับฉัน เซียวเซินรออยู่ตรงนี้ พ่อ ผมขอถามแค่ประโยคเดียว พ่อยังเป็นคนจีนอยู่หรือเปล่า ตอนนั้นที่แกจะไปเรียนการเงินที่ฝรั่งเศส ยังจำคำพูดที่แกพูดกับฉันได้ไหม อาจารย์จางซื่อเคยพูดว่า วิธีในการช่วยชาติ การศึกษาเหมือนดอกไม้กองทัพด่างผลไม้ แต่พื้นฐานคืออุตสาหกรรม ผมตัดสินใจแล้วว่าจะเรียนการเงินเดินทางอุตสาหกรรมช่วยชาติ ต่อมา แกก็แอบลาออกแล้วมาหาฉันที่เซี่ยงไฮ้เพราะอะไร พ่อ สถานการณ์ตอนนี้อุตสาหกรรมช่วยประเทศจีนไม่ได้แล้ว เอาชนะสงครามครั้งนี้ให้ได้ เป็นเรื่องเร่งด่วนกว่า พ่อไม่ต้องพูดกับผมว่าเพื่อนเยอะลู่ทางก็เยอะ คนฝรั่งเศสไม่มีทางเป็นเพื่อนกับพวกเรา วันนี้ผมขอถามความจริงกับพ่อ ถ้าอุดมการณ์ของเรามันต่างกัน จะยังไง ก็แค่แยกกันไปคนละทาง ดี มีปณิธาน ก่อนจะตอบคำถามแก ช่วยอธิบายพฤติกรรมที่โง่เขลาและไม่สนใจของแกในวันนี้ให้ฉันฟังหน่อย เหตุผลที่ผมแทรกแซงนั้นมันง่ายมาก คนจีนควรช่วยเหลือคนจีนด้วยกัน ถึงแม้ผมจะไม่ชอบหลายเรื่องที่พวกเขาทำแต่ที่ผมขวางไม่ให้จือเจ๋อเจอคนสำคัญในร้านไวน์เพราะผมคิดว่าเขาสำคัญมาก ถ้าพวกเราจับตัวเขามาได้สำหรับพวกเราแล้ว แกคิดว่าจือเจ๋อกินหญ้าเหรอ ฉันจะบอกแกให้ ตอนนี้แกถูกเปิดโปงแล้ว รวมถึงตัวฉันด้วย ฉันไม่รู้ว่าเขาเริ่มตรวจสอบฉันตั้งแต่เมื่อไหรและไม่รู้ว่าสืบไปถึงขั้นไหนแล้วด้วย เป็นฝ่ายถูกกระทำเกินไป ฉันไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ คิดไม่ถึงว่าจะปล่อยให้ศัตรูที่น่ากลัว จับตาดูฉันมานานขนาดนี้ นี่เป็นความอัปยศที่สุดในชีวิตสายลับของฉัน ขอโทษด้วยค่ะคุณธนากะ ฉันบกพร่องในหน้าที่เอง สำหรับเรื่องนี้ฉันจะรับผิดชอบเอง เพราะยังไงก็เป็นฉันประมาทเกินไป แต่เธอต้องจำไว้ ความผิดพลาดแบบนี้ทำพลาดครั้งเดียวในชีวิตก็พอแล้ว ฉันเข้าใจค่ะ ขอบคุณค่ะคุณธนากะ วินมู่จือ น่าเสียดาย แสงแดดดีขนาดนี้ ต่อไป นายจะไม่ได้เห็นแล้ว เป็นไปไม่ได้ ผมมั่นใจว่าพวกเขาไม่เห็นผม ความแค้นนี้ จือเจ๋อน่าจะคิดบัญชีกับหน่วยข่าวกรอง แกดูถูกผู้คนในร้านวายเกินไปแล้ว ทาคาฮาชิล่ะ ทำไมเขาถึงไปถึงร้านเร็วขนาดนั้นล่ะ แกไม่แปลกใจบ้างเหรอ ถ้าแกแค่ช่วยหน่วยข่าวกรองทางทหารที่สถานีรถไฟ แต่ไม่ได้ขัดขวางจือเจียพบกับพวกเขา งั้นก็ยังดี เรื่องวันนี้ก็จะกลายเป็นคดีที่ไม่มีเบาะแสในระยะเวลาสั้นๆ สืบมาไม่ถึงพวกเราแน่นอน แต่แกกลับ เอาจุดอ่อนตัวเองไปให้คนอื่นคว้าไว้ ตัดสินใจเอง คิดเองเอง แค่ขวางไม่ให้จือเจียพบกับคนนั้น แกนึกว่าสำเร็จแล้วเหรอ ฉันขอบอกแกเลย จือเจียวางกับดักไว้ ส่วนแกก็กระโดดลงไป พ่อหมายความว่าจือเจ๋อเริ่มสงสัยตั้งแต่ที่สถานีรถไฟแล้วเหรอ สงสัยว่าคนที่ฆ่าซุ่มยิงของเขา ไม่ใช่พวกหน่วยข่าวกรอง เขาแฝงตัวอยู่ในจีนตั้งหลายปียังไม่เคยถูกจับได้เลย อาศัยอะไรล่ะ เพราะว่าเขาฉลาด เขาเฉียบแหลม เขาไม่เชื่อเรื่องบังเอิญ
เซียวโจฆ่ามือซุ่มยิงของคนญี่ปุ่นยิงปืนไปแค่นัดเดียวนี่เป็นจุดสำคัญจืออาศัยจุดนี้ก็ตัดสินได้แล้วว่าที่สถานีรถไฟมีฝ่ายที่3อยู่ด้วยแกสะกดรอยตามเขามาตั้งนานน่าจะรู้สไตล์การทำงานของเขาดีเกิดเรื่องแบบนี้ที่สถานีรถไฟเขาควรรีบกลับไปที่สำนักงานโทรเลขยนต์ตรงทันทีไปเป็นผู้ถือหุ้นของเขาต่อไม่ใช่ไปเจอกับคนอื่นต่อหมายความว่าอะไรหมายความว่านี่คือกับดักส่วนแกก็เข้าไปติดกับดักนี่เองฉันอยากถามแกหน่อยจำได้ไหมภารกิจแรกที่ฉันให้แกทำคืออะไรจำได้พ่อให้ผมไปจัดการศพเพื่อนร่วมงานที่ผมไม่รู้จักเขาแฝงตัวเข้าไปในกองบัญชาการของญี่ปุ่นถูกจับได้ตอนที่เขาไปส่งข่าวคนญี่ปุ่นแขวนศพเขาไว้ที่หน้ากองบัญชาการสารวัตรทหารพ่อให้ผมหาวิธีขโมยร่างของเขาออกมาเพื่อให้เขาได้นอนตายตาหลับปฏิบัติการไปทั้งหมดกี่ครั้งฝังศพไปกี่ศพ37 ครั้งในครึ่งปีมานี้ผมฝังศพไปทั้งหมด68 ศพผมไม่รู้ชื่อพวกเขาตอนฝังศพเลยตั้งป้ายหน้าหลุมศพให้พวกเขาไม่ได้พ่อผมรู้ว่าทำไมให้ผมไปปฏิบัติภารกิจแบบนี้พ่ออยากบอกผมว่าสงครามครั้งนี้มันโหดร้ายแค่ไหนแต่ว่าผมไม่กลัวผมเตรียมพร้อมจะเสียสละชีวิตตั้งนานแล้วผมภูมิใจที่ได้ทำอาชีพเดียวกับพวกเขาผมแค่หวังว่าผมจะเป็นคนจีนได้อย่างสง่าผ่าเผยทุกอย่างที่ผมทุ่มเทก็เพื่อช่วยเหลือผู้ร่วมชาติของพวกเราเพื่อให้ประเทศนี้ได้รับอิสระพ่อเข้าใจไหมฉันเข้าใจฉันต้องเข้าใจอยู่แล้วฉันรู้ว่าแกพร้อมที่จะสละชีพทุกเมื่อการสละชีพไม่ได้ยากที่สุดที่ยากที่สุดคือการต้องมองดูสหายร่วมรบของแกสละชีพต่อหน้าตัวเองลูกชายแกอยากรู้มาตลอดว่าพ่อปิดบังอะไรไว้ใช่ไหมวันนี้พ่ออยากถามแกว่าถ้าพ่อนำความลับแบบเดียวกันไปให้แกแบกรับไว้แกรับผิดชอบไหวหรือเปล่าไม่ค่ะพี่ตอนนี้พี่ไม่สะดวกที่บ้านมีคนตั้งหลายคนรอพึ่งพี่อยู่พี่แค่ช่วยฉันคอยดูว่าหน่วยงานไหนรับสมัครคนก็พอพี่ไม่ต้องจัดการให้ฉันพูดมาทำไมชีหวนจื้อถึงไปอยู่ในมือของคนญี่ปุ่นฮะตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคุณเฉิงพูดบ้าอะไรที่ฉันต้องการคือแผนแก้ไขผมคิดว่าคำแนะนำของน้องสาวดีมากตอนนี้ซีหวนจื้อเหมือนเป็นเผือกร้อนลวกมือใครรับเขาก็จะมีแต่ปัญหาทหารระดับซีหวนจื้อไม่ว่ายามสงครามหรือว่ายามสงบก็จะถูกหน่วยงานด้านข่าวกรองจับตาดูอย่างเข้มงวดสถานการณ์แบบนี้เขาถูกชักจูงโดยไม่มีใครรู้แถมยังวางแผนรอบสังหารที่รอบคอบรัดกุมออกมาได้เบื้องหลังต้องซับซ้อนมากไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายจะขุดเบื้องหลังแบบไหนออกมาหัวหน้าทีมเหวินมาหาผมมีธุระเหรอฮัลโหลผมหวินมู่จือมู่จือฉันเองเฉิงหุยเจ๋อมีอะไรก็พูดมาเลยมู่จือเรื่องร้านวายฉันต้องขอบใจนายมากถ้าไม่ใช่เพราะนายแจ้งฉันทันทีว่าคนคนนั้นถูกย้ายไปที่ร้านวายฉันอาจจะตามไปไม่ทันก็ได้ฉันชอบคนพูดตรงประเด็น อีกเรื่องก็คือมีเรื่องจะคุยกับนายคนที่ร้านวายหายไปอีกแล้วฮะนายน่ะช่วยฉันจับตาดูหน่อยฉันเป็นคนที่รู้จักตอบแทนคุณคนฉันมีข่าวกรองของคนเยอรมันอยู่ในมือพอดีฉันคิดว่าคุณแฟรงค์จะต้องสนใจแน่โทษทีฉันไม่สนใจข้อมูลนี้
พ่อ จือเจียรู้แล้วว่าตัวเองถูกเปิดโปงเขาต้องเร่งมือปฏิบัติการแน่ งานเลี้ยงคืนนี้คงจะไม่สงบแน่ เตรียมตัวให้ดี พ่อหมายความว่าเราจะร่วมแห่คืนนี้เหรอ ใช่ ในเมื่อเรื่องเปิดเผยแล้วก็ไม่ต้องซ่อนแล้ว ฉันจะกำหนดแผนปฏิบัติงานเอง แต่มีภารกิจหนึ่งที่จะให้แกทำ ภารกิจอะไร คนนั้นที่ร้านวายหายตัวไปแล้ว ไปหาตัวเขาออกมา เฉิงหุ้ยเจ๋อให้พ่อช่วยตามหาใช่ไหม หลายปีมานี้พ่อแลกเปลี่ยนข่าวกรองกับเขามาตลอด หรือว่าพ่อก็เหมือนกับเขา เซียวเซินฉันเคยบอกแกแล้ว ถ้ายังไม่พร้อมแบกรับความลับพวกนั้นให้ดีไม่ได้ ก็อย่าถามมั่วซั่ว ฟังฉันพูดให้จบ 10:28 วันนี้สุยเหมยเจียจะรับโทรศัพท์สายหนึ่ง ในสายพูดแบบนี้ อาเหมยน้ำหอมอังกฤษที่คุณพูดถึงคราวก่อน ผมซื้อมาได้แล้ว คุณโทรผิดแล้ว โทรศัพท์นี้ มาจากตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ถนนเสียเฟย เมื่อกี้ผมยังไม่ยอมแพ้ แต่พอพ่อพูดแบบนี้ ผมนับถือแล้ว แม้แต่เวลาและเนื้อหายังรู้ได้แม่นยำขนาดนี้แต่ว่าพ่อไม่ได้วางคนไว้ข้างกายจืดเจ๋อแค่คนเดียว ผมไปถึงร้านวายตอน 9:50 ใช้เวลาเข้าออกไม่ถึง 10 นาที คนที่ซ่อนอยู่ที่ร้านวายคนนั้นหายไปตั้งแต่ก่อน 10 โมงแล้ว ในระหว่างนี้จืดเจ๋อกับเสียเหมยเจียสลัดหน่วยที่ 76 หลุด ตอนผมไปถึงที่นั่น พวกเขาก็กลับไปที่สำนักงานสื่อสารหยวนตงแล้ว 10:28 ถนนเสียเฟย นี่เป็น2ข้อมูลที่ค่อนข้างสำคัญ คนนั้นน่าจะถูกคุ้มกันไปอีกที่ที่ปลอดภัยกว่า มีคนรายงานสถานการณ์ให้เสี่ยเหมยเจรู้ในทันที สถานที่ปลอดภัยต้องอยู่ใกล้ถนนเสียเฟย ระยะเดินไม่เกิน3 นาที แกวิเคราะห์ได้ถูกต้องมาก จากนั้นล่ะ ผมนึกถึงที่หนึ่งโรงแรมเซี่ยงไฮ้ เช้าวันนี้เกิดเรื่องมากมาย จืดเจ๋อคงไม่จงใจหาเวลาไปพบคนนั้นแน่นอน แต่คนนั้นเป็นคนสำคัญ ดังนั้นจืดเจ๋อต้องรีบเจอเขาโดยเร็ว สถานที่ปลอดภัยนั่นต้องเป็นที่ที่เข้าไปแล้วไม่เกิดความสงสัย โรงแรมเซี่ยงไฮ้มีคนมากหน้าหลายตา ซ่อนคนไว้ที่นั่น จะไม่ถูกเจอได้ง่ายๆและยังทำให้จืดเจ๋อได้เจอคนนั้นอย่างสมเหตุสมผล ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ถลับประตูหลังของโรงแรมเซี่ยงไฮ้มีตู้โทรศัพท์สาธารณะอยู่ ถูกต้องอีกไม่กี่ชั่วโมงจะถึงงานเลี้ยงคืนนี้ รีบไปสืบมาให้เรียบร้อย แล้วแจ้งฉันทันที ครับ ไม่เลวธนาคารของเราจะจัดงานเลี้ยงที่นี่คุณต้องรบกวนลูกค้าที่พักอยู่ที่นี่ของพวกคุณ เอาแบบนี้แขกที่เข้าพักวันนี้หรือพรุ่งนี้มอบไวน์แดงให้พวกเขาห้องละ1 ขวด ครับ คุณชายรองทำงานใจกว้างจริงๆ งั้นผมก็ขอบคุณคุณชายรอง คุณ ด้ ดู วย นี่ มีไวน์แดง12 ขวดพอดี คุณว่าพอไหม ถ้าไม่พอผมจะให้พวกเขาไปซื้อเพิ่ม งั้นเอาแบบนี้ผมตรวจสอบไปเข้าพักก่อน คุณรอสักครู่ บังเอิญจริง 12 ขวดพอดีเลยครับ เยี่ยมไปเลย คุณฉี งั้นรบกวนคุณให้คนนำไวน์ไปส่งด้วยนะ ได้ คะ ครับไม่มีปัญหา คุณชายรองบอกว่าไวน์นี้ให้เป็นในนามของคุณค่ะ นี่จะเหมาะสมเหรอครับ คุณชายรองของเราไม่รู้จักแขกพวกนั้นสักหน่อย ก็แค่ช่วยคุณผูกน้ำใจ อีกอย่างคุณก็รู้
คุณชายรองของเราชอบคบหาเพื่อนที่สุดแล้ว เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณคุณฉีมาก คุณชายรอง ผมต้องเป็นเพื่อนกับคุณแน่นอน เด็ก ครับ ๆ ยกไวายไป ได้ครับ คุณชายรองเชิญพักผ่อนก่อนครับ ผมยืนยันกับเฉิงหุยเจ๋อแล้ว เราโจเพื่อนของเขา คือคนที่รับผิดชอบความปลอดภัยในการประชุม7 คนเมื่อตอนนั้น ดีมากเลย ข่าวนี้สำคัญมาก นี่จะเป็นประโยชน์ต่องานตรวจสอบในอนาคตของเราอย่างมาก แต่คุณอูคนนี้ ผมตามหาเขามา5 ปี ไม่มีเบาะแสเลยสักนิด เหตุการณ์คุราโมโตะเมื่อ5 ปีก่อนทำให้คุณอูเผยร่องรอย ตั้งแต่นั้นมา เขาก็เงียบหายไปเลย เหมือนว่าไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน คุณอูคนนี้รบกวนจิตใจพวกเรามาตลอด แผนกลยุทธ์สายลับที่คนญี่ปุ่นทำขึ้นมา ยาสุจิโอกามูระเป็นคนทำขึ้นมากับมือ ในทุกๆจุดล้วนใช้พวกหัวกะทิในหัวกะทิ อันตรายมาก ลึกลับมากด้วย โดยเฉพาะคุณอูที่ลึกลับคนนี้ ใช่แล้ว ยิ่งลึกลับ มักจะยิ่งอันตราย ผมคิดไว้แล้ว ครั้งนี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร ผมจะต้องหาตัวคุณอูออกมาให้ได้ จะทำอะไรอ่ะ ผู้จัดการบอกว่าคืนนี้มีงานเลี้ยงอาจจะรบกวนแขก ดังนั้นจึงส่งไวน์แดงมาเพื่อแสดงคำขอโทษครับ ห้อง 502 ถ้าห้อง 502 ไม่โทรลงไปอะทีหลังก็อย่าขึ้นมาสุ่ม4สุ่ม5ไม่ต้องส่งของอะไรมาด้วยจำได้หรือยังอะ จำได้แล้วครับจำได้แล้ว ไป ตอนนี้คนญี่ปุ่นยกกำลังทหารไปถึงเมืองฉางซาศึกนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นทางองค์กรจึงอยากให้ผมกับฉางซาไปจัดการเรื่องทิศทางการประชุมสมัชชาครั้งที่ 6 ในนั้นมี2 ข้อที่สำคัญมากๆ ข้อแรก สร้างความแข็งแกร่งกองโจรโจมตีอ้อมหลังศัตรู ข้อ 2 ร่วมมือกับก๊กมินตั๋งต่อต้านญี่ปุ่น ให้ความร่วมมือกับกองทัพปฏิวัติแห่งชาติจีนเพื่อให้ได้รับชัยชนะในสงคราม เสร็จผมแน่ เธอจะจั่วไหม ไม่ คุณ เอา ชายรอง5-4 ใบ มีอะไร คุณชายรองขอโทษด้วยครับ มีแขกคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการครับก็เลยเหลือไวน์แดง1 ขวด ยกให้คุณแล้วกัน นี่นี่เกรงใจแย่เลย เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นจะเกรงใจอะไร มีเพื่อนเพิ่มลู่ทางก็เพิ่ม จะจั่วไหม ได้เป็นเพื่อนกับคุณชายรอง ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ เช่นนั้นผมก็ไม่ขอขัดแล้วกัน เป็นแขกห้องไหนกัน ไม่รู้จักของดีเลย ไวน์แดงเนี่ยแพงมากเลยนะ นั่นสิครับ แขกห้อง 502 นะครับ เพิ่งเข้ามาพักเมื่อเช้านี้ แต่ผมเห็นคนนี้ทำตัวลับๆล่อๆดูไม่เหมือนคนดีอะไรถ้าเขารู้จักของดี นั่นถึงจะแปล ไม่ ก รู้จักของดีก็ดีเลย คุณมีล่าปากแล้ว ขอบคุณครับ งั้นพวกคุณเล่นกันไปก่อนนะครับ เข้าพักตอน 10:23 นาทีทำตัวลับๆล่อๆยังระวังตัวถึงขั้นไม่กล้ารับไวน์แดงราคาแพงที่ให้ฟรี คนที่หวินหงเซินตามหา พักอยู่ที่ห้อง 502 จริงสิมู่จือ หลังจากผมไปจากเซี่ยงไฮ้คุณต้องหยุดการติดต่อกับที่บ้านชั่วคราว คุณก็รู้ ผู้แฝงตัวในระดับอย่างคุณ องค์กรไม่มีทางให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณง่ายๆ นอกจากมีสถานการณ์พิเศษ ถึงจะมีคนใช้รหัสรับสำรอง มาติดต่อกับคุณ รูปถ่ายครึ่งใบ ใช่ เข้าใจแล้ว หวังว่าครั้งหน้าตอนพวกเราเจอกันอีก ประเทศจีนจะเป็นประเทศจีนของพวกเราเอง ใช่แล้ว ผมก็หวังว่าสงครามครั้งนี้ จะจบลงโดยเร็ว มู่จือ ได้สู้เคียงบ่าเคียงไหลกับคุณ ผมดีใจมาก ผมก็เหมือนกัน ฮัลโหล ใครครับ พ่อครับผมเอง ทางผมเตรียมตัวเกือบเสร็จแล้ว น่าจะทำให้พ่อพอใจได้ จริงสิพ่อ เมื่อกี้ผมตรวจสอบดูแล้ว มีบัตรเชิญที่ไม่ได้ส่ง5 ใบ ลูกค้าส่ง3 คนยังไม่เป็นไร เป็นคนคุ้นเคยกันทั้งนั้น พ่อโทรไปอธิบายด้วยตัวเองก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ยังมีอีก2 คน ต้องส่งบัตรเชิญไปอย่างเป็นทางการ ได้ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็ก จัดการได้ แกต้องระวังตัวเองหน่อย ฉันหวังว่าแขกที่มาวันนี้ จะสามารถผ่านค่ำคืนที่ยากจะลืมนี้ไปได้ ได้ครับพ่อ